ยังเงียบแล้วล่ะสวัสดีค่ะสวัสดีวันปีใหม่ไทยค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ไทยนะคะมื้อนี้แม่ตายกับครอบครัวอยู่สวีเดนกะขออวยพรให้พี่น้องชาวไทยให้พี่น้องทั้งบ้านนะคะทั้งอยู่ไทยและกะอยู่ทั่วโลกทั่วประเทศเนาะพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อคิดดีทําดีมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและกะอันโรคไข้โรคโควิดโรคหลายโรคอันตรายโรคไข้อันตรายใดๆต่างๆกะยาได้มากำกายยาได้มาต่องขิ้งยาได้มาซุ่นขิ้งโรคพยันอันตรายใดๆก็อย่ามากล้ำกลายนะคะแม่ตายกับครอบครัวกะขอกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกคู่ทุกคนขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะขอให้ลูกเรียนหนังสือเก่งๆ